ดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับผลงานของผู้แต่งที่ใช้นามปากกาว่ากระต่ายสามขาวันนี้จะขอแนะนำนิยายเรื่องใหม่นะคะเป็นนิยายที่แต่งขึ้นจากผู้แต่งที่ให้ความชื่นชอบกับดารานักแสดงหลายๆท่านแล้วก็หยิบเอาตัวละครในแต่ละเรื่องที่เธอชอบเอามารวมกันไว้ในละครเรื่องออฟฟิศนี้มีรักเสนอเป็นตอนแรกนะคะวันนี้มาเริ่มกันเลยค่ะนิยายเรื่องออฟฟิศนี้มีรักตอนท่านผู้จัดการใหญ่คนสวยเข้าประชุมประจำเดือนสายในห้องประชุมกลางของบริษัทคนรักกระดาษจำกัดที่ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงเรื่องการจราจรติดขัดอันเป็นอันดับต้นๆของโลกโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของเดือนไม่ต้องสงสัยเลยว่าการจราจรกรุงเทพมหานครฟ้าอมรนั้นจะติดขัดกันขนาดไหนถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นวันประชุมประจำเดือนของบริษัทคนรักกระดาษจำกัดป่านนี้พนักงานทุกคนคงอยู่บนถนนไม่เส้นใดก็เส้นหนึ่งเพื่อที่จะกลับบ้านหรือไม่ก็คงจะพักอยู่ที่ห้องเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อพนักงานบางคนก็คงจะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ว่ากันไปซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิตของคนในเมืองหลวงการประชุมยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อยพนักงานหลายคนในห้องเริ่มกระสับกระส่ายนั่งกันไม่ติดแต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกและก็ไม่กล้าจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าดูเหมือนว่าวันนี้ท่านผู้จัดการใหญ่สาวสวยของบริษัทจะมาเข้าประชุมสายและที่สำคัญท่านผู้จัดการใหญ่ไม่ได้บอกเหตุผลของการเข้าประชุมสายกับใครไว้เลยวันนี้ไม่แม้แต่ท่านเลขาซึ่งเป็นน้องชายลูกพี่ลูกน้องของเธอก็ไม่มีใครทราบเช่นกันและที่สำคัญเลขาสาวของเธอนั้นก็ยังไม่เข้ามาในห้องประชุมเช่นเดียวกันในห้องประชุมกลางของบริษัทเต็มไปด้วยพนักงานทั้งระดับผู้บริหารและระดับพนักงานนั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งเวลาก็ล่วงเลยไปเกือบจะ15 นาทีแล้วพนักงานบางคนเริ่มสงสัยและเริ่มอดทนไม่ไหวแล้วเริ่มจับกลุ่มคุยกันบางคนก็ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านผู้จัดการใหญ่มีอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆท่านก็มาสายบางคนก็ว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านผู้จัดการใหญ่เข้าประชุมสายต้องมีเรื่องคอขาดบาดตายอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่มีใครกล้าถามหรือพูดเสียงดังพนักงานหญิงบางกลุ่มเริ่มจับกลุ่มคุยกันแบบไม่ดังมากนักเพราะว่าเกรงใจผู้จัดการใหญ่และหัวหน้าแผนกต่างๆวันนี้พนักงานทุกคนในบริษัทมาเข้าประชุมกันพร้อมหน้าพร้อมตาและนั่งกันประจำที่เหมือนทุกครั้งนั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าการไม่เข้าประชุมประจำเดือนของบริษัทนั้นคณะผู้บริหารถือว่าเป็นความไร้ความรับผิดชอบอย่างร้ายแรงซึ่งหากพนักงานขาดการประชุมประจำเดือนโดยไม่มีสาเหตุอันควรพนักงานผู้นั้นจะต้องถูกทำหนังสือเตือนและถ้าขาดประชุมเกิน3 ครั้งภายใน1 ปีพนักงานท่านนั้นจะต้องถูกหักโบนัสประจำปีอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเป็นที่ทราบกันดีว่าโบนัสของบริษัทคนรักกระดาษจำกัดนั้นดีมากเมื่อเทียบกับบริษัทหรือธุรกิจอื่นๆในสัญญาว่าจ้างก็ได้ระบุอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการขาดการประชุมซึ่งพนักงานทุกคนรู้ดีว่าบริษัทเข้มงวดกับการเข้าประชุมประจำเดือนเป็นอย่างมากในวันที่พนักงานใหม่ทุกคนเข้ามาทำงานวันแรกพนักงานทุกคนจะต้องเซ็นชื่อรับทราบกฎระเบียบต่างๆตามเงื่อนไขของบริษัทตั้งขึ้นถ้ามนุษย์เรารู้จักรักษากฎระเบียบของบ้านเมืองและรักบ้านเมืองด้วยจิตใจสำนึกของตัวเองโลกก็คงจะน่าอยู่ขึ้นมากกว่านี้แต่ทว่ากฎบางกฎจะสำคัญขนาดไหนก็มีไว้ให้ยกเว้นได้เช่นกันเพราะว่าวันนี้นายดนัยเหนือเมฆ
หัวหน้าแผนกการตลาดของบริษัทซึ่งเป็นที่หมายปองของสาวๆในบริษัทคนรักกระดาษจำกัดเขาไม่ได้มาเข้าประชุมในวันนี้ชื่อของแผนกก็บอกอยู่แล้วว่าทำไมนายดนัยเหนือเมฆถึงได้ไม่เข้าประชุมนายดนัยเหนือเมฆอยู่แผนกการตลาดเป็นแผนกที่ต้องติดต่อลูกค้าเป็นแผนกที่ทำรายได้ให้กับบริษัทจะตั้งมั่นอยู่ได้ก็เกิดจากการขายสินค้าและที่สำคัญเป็นที่รู้กันว่านายดนัยเหนือเมฆเป็นผู้เดียวในบริษัทคนรักกระดาษจำกัดผู้นี้ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นผู้ที่ทำรายได้เป็นผู้ที่ทำการขายได้มากที่สุดของบริษัทถึง3 ปีซ้อนดังนั้นการไม่เข้าประชุมครั้งนี้ของนายดนัยเหนือเมฆถือว่าเป็นกรณียกเว้นไม่มีใครกล้ายุ่งไม่มีใครกล้าวิจารณ์และไม่มีใครกล้าแตะต้องกับนายดนัยเหนือเมฆผู้นี้เลยแต่การที่นายดนัยไม่ได้มาเข้าประชุมในครั้งนี้ก็มีใครบางคนแอบดีใจนั่นก็คือคุณอเนกพร้อมทรัพย์หัวหน้าแผนกทั่วไปของบริษัทนั่นเองแต่ทว่าตัวคุณอเนกเองก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำไมเขาต้องดีใจทุกครั้งที่รู้ว่านายดนัยไม่ได้เข้าบริษัทขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรอการมาเข้าประชุมของคุณวิภาพร้อมทรัพย์ท่านผู้จัดการใหญ่อยู่นั้นนายณัฐพงษ์งามดีผู้จัดการทั่วไปนั้นกระวนกระวายใจเป็นที่สุดทั้งห่วงทั้งกังวลเขาพยายามโทรหาเธอก็ไม่ยอมรับสายของเขาเพราะว่าปกติคุณวิภาพร้อมทรัพย์ลูกพี่ลูกน้องของคุณอเนกพร้อมทรัพย์จะต้องเดินเข้ามาประชุมพร้อมกับอเนกน้องชายเป็นประจำแต่วันนี้อเนกกลับเข้าประชุมคนเดียวครั้นพอณัฐพงษ์สอบถามอเนกกลับได้คำตอบว่าผมไม่รู้ครับพี่ผมไม่รู้จริงๆแต่ปกติเธอจะต้องแจ้งให้ทราบถ้าเธอจะเข้าประชุมสายและที่แปลกกว่าก็คือวันนี้นางบังออนทักษณาเลขาสาวของผู้จัดการใหญ่ก็ยังไม่มาและไม่ยอมโทรรายงานกับณัฐพงษ์ว่านายสาวของเธอจะมาประชุมสายพนักงานทุกคนไม่มีใครกล้าถามกับอเนกและก็ไม่มีใครกล้าถามกับนายณัฐพงษ์เช่นเดียวกันเพราะว่าเกรงใจและไม่กล้าเสี่ยงกับการถูกไล่ออกแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่สำคัญกับพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครในบริษัทเดือนแห่งความหวังเพราะว่าเดือนนี้จะแตกต่างจากทุกเดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนที่พนักงานทุกคนตั้งตารอคอยที่จะรู้ผลกำไรของบริษัทคนรักกระดาษจำกัดว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรในขณะที่ณัฐพงษ์ถามหาคุณวิภาเจ้าของบริษัทคนรักกระดาษจำกัดวิภาสาวสวยผู้สง่างามทั้งหน้าตาผิวพรรณการแต่งกายก็ดูทันสมัยและน่าเกรงขามก็เปิดประตูเข้ามาในห้องประชุมพอดีและเธอก็ได้ยินที่ณัฐพงษ์กำลังถามคำถามถึงการมาสายกับน้องชายของเธออยู่พอดีแต่เธอทำเป็นไม่ได้ยินแต่เธอก็อดที่จะคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอวันนี้ในช่วงบ่ายบังออนเลขาสาวของเธอได้โอนสายเข้ามาในห้องบังออนทักษณาพูดว่าบอสคะมีสายจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะบอกว่าต้องการคุยกับบอสแล้วก็บอกว่ามีเรื่องสำคัญมากและก็บอกอีกว่าไม่ต้องการคุยกับคนอื่นต้องการคุยกับบอสคนเดียวบอสจะรับสายไหมคะน้ำเสียงดูแปลกออนไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะแล้วเธอได้ถามชื่อเขาไหมคือถามแล้วค่ะแต่เธอก็ไม่ยอมตอบค่ะบอสออนก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะค่ะเมื่อวิภาได้ยินที่เลขาสาวพูดเธอก็งงกับสายที่โทรเข้ามาไม่น้อยแต่เธอก็ทำใจดีสู้เสือและก็บอกให้เลขาสาวสวยคู่ใจโอนสายเข้ามาในห้องทันทีที่เธอตั้งตัวติดวิภารับสายทันทีสวัสดีค่ะฉันวิภารับสายค่ะผู้หญิงในสายพูดขึ้นว่าสวัสดีค่ะคุณวิภาคุณใช่คุณวิภาพร้อมทรัพย์ที่เป็นเจ้าของบริษัทคนรักกระดาษใช่ไหมคะค่ะดิฉันเองค่ะวิภาตัวจริงเสียงจริงมีอะไรให้ดิฉันรับใช้เหรอคะหรือว่าเราเคยเจอกันไหมดิฉันทราบว่าเลขามี
คุณบอกเลขาว่ามีเรื่องสำคัญต้องบอกกับดิฉันขอโทษนะคะคุณพอจะบอกชื่อของคุณกับดิฉันได้ไหมคะคือว่าดิฉันอยากรู้ว่าดิฉันคุยกับใครนะคะหญิงในสายพูดกลับมาว่าดิฉันบอกชื่อคุณไปคุณก็คงไม่รู้จักหรอกค่ะเพราะว่าสองเราสองคนไม่เคยเจอกันและก็ไม่เคยคุยกันมาก่อนแต่ว่าวันนี้ฉันกับคุณจะได้พบกันถ้าคุณยอมจะมาพบฉันแล้วเราก็จะได้รู้จักกันค่ะวิภาตอบกลับแบบไม่ค่อยแน่ใจแล้วทำไมเราจะต้องออกไปพบคุณล่ะคะทำไมฉันต้องทำแบบนั้นในเมื่อเราสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วมันมีความจำเป็นอะไรที่ฉันจะต้องออกไปพบกับคุณด้วยล่ะคะและวันนี้ฉันเองก็มีเรื่องยุ่งมากมายด้วยนะคะในบริษัทหญิงในสายก็ยังไม่ยอมแพ้คือเรื่องมันยาวอะค่ะเอาเป็นว่าเรื่องมันเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงและก็เป็นเรื่องของคุณกับคุณณัฐพงษ์งามดีแค่นี้คุณคิดว่าสำคัญพอไหมล่ะคะวิภานิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็คิดตามที่ผู้หญิงในสายแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอคิดนั่นมันถูกหรือไม่ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นภรรยาเก่าของคุณนัทหรืออาจจะเป็นนายนัทณัฐพงษ์งามดีก็เป็นได้เธอจึงถามกลับไปว่าฉันจะไม่ออกไปพบคุณจนกว่าคุณจะบอกว่าคุณเป็นใครหญิงในสายตอบกลับว่าฉันเป็นภรรยาเก่าของคุณณัฐพงษ์และฉันก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณฉันจำเป็นต้องคุยกับคุณแต่ฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปหาคุณที่บริษัทของคุณแต่ฉันก็ต้องการคุยกับคุณก่อนที่ฉันจะไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณหรือได้บอกกับคุณอีกเลยทีนี้คุณจะมาพบฉันได้หรือยังคะเออฉันก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะว่าทำไมฉันต้องไปพบคุณคุณมีอะไรจะคุยกับฉันหรือทำไมคุณไม่ไปคุยกับสามีเก่าคุณล่ะคะฉันเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสามีของคุณหรือแม้แต่คุณฉันกับเขาก็เป็นแค่เพื่อนกันเราเคยเป็นเพื่อนกันและตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเราเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนี่คะหญิงในสายยังพูดต่อว่าฉันขอร้องนะคะคุณวิภาฉันมาดีค่ะฉันไม่ได้มาร้ายฉันแค่ฉันแค่ต้องการจะบอกความจริงกับคุณจากปากของฉันนะคะและฉันก็ไม่สามารถบอกทางโทรศัพท์ได้ตอนนี้ฉันรอคุณอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นตรงข้ามตึกที่คุณทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะมันก็ไม่นานมากที่คุณจะเดินมาแล้วมันก็ไม่ไกลมากด้วยค่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าฉันควรจะพูดว่าอย่างไรดีเอาเป็นว่าตกลงฉันจะไปพบคุณแต่ว่าคงไม่นานนะคะฉันมีเวลาให้คุณไม่มากฉันก็ต้องเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการไปพบคุณครั้งนี้มันจะมีผลอะไรกับฉันผลดีหรือผลร้ายที่ฉันก็ไม่ทราบแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าคุณหน้าตาเป็นยังไงหญิงในสายยังคงพยายามที่จะพูดต่อไปถ้าคุณมาพบฉันนะคะ มาพบฉันภายใน5 นาทีหรือ15 นาทีนี้ฉันก็จะเป็นลูกค้าผู้หญิงคนเดียวที่นั่งอยู่คนเดียวที่นั่งอยู่บนโต๊ะคนเดียวนะคะโต๊ะอื่นก็จะมีคนอื่นหรือก็จะมีครูที่นั่งอยู่ด้วยกันฉันนั่งอยู่ในโต๊ะมุมที่เงียบๆอะค่ะเป็นมุมในสุดของร้านอาหารนี้นะคะหลังจากนั้นวิภาก็วางสายไปแบบไม่เข้าใจแล้วก็แบบงงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเธอก็ยังงงกับเสียงในสายและเดาไม่ออกว่าเธอเป็นใครกันแน่เธอรีบหยิบกระเป๋า สะพายคู่ใจกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็เดินออกจากห้องทำงานไปอย่างรีบร้อนแต่เธอก็ไม่
ลืมที่จะขอให้บังออนเลขาสาวที่ใส่แว่นตาหนาเตอะและการแต่งตัวก็แตกต่างไปจากเธอโดยเฉพาะแต่การแต่งตัวของเลขาสาวนั้นช่างแตกต่างจากท่านผู้จัดการใหญ่เสียเหลือเกินเสื้อผ้าอาภรณ์ที่บังออนเลขาสาวใส่นั้นเป็นเหมือนเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงวัยชราหรือวัย45ปีขึ้นไปที่ไม่รู้จักการแต่งตัวแต่เธอก็เป็นเลขาที่ดีแล้วก็เป็นเลขาที่วิภาไว้ใจมากที่สุดเธอบอกเธอไม่ลืมที่จะต้องให้เลขาของเธอออกไปข้างนอกกับเธอเพื่อความไม่ประมาทในการไปพบผู้หญิงในสายครั้งนี้ออนเธอจะต้องออกไปข้างนอกกับฉันนะเดี๋ยวเธอไม่ต้องหยิบอะไรไปเลยนะนอกจากโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินก็ไม่ต้องไปแค่นี้เองเดี๋ยวถ้าเกิดเธอต้องการอะไรเดี๋ยวฉันจัดการให้หลังจากที่วิภาพูดจบบางออนก็ได้แต่ทำตามที่บอสสาวของเธอบอกแล้วก็ไม่ได้ถามหรือพูดอะไรกับบอสสาวของเธออีกเลยในขณะที่เดินคู่ไปกับบอสสาวของเธอเธอทำตามที่บอกโดยที่ไม่แม้แต่หยิบกระเป๋าสตางค์ของเธอไปเธอหยิบแต่โทรศัพท์ไปเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็เดินข้ามถนนไปถึงตึกที่อยู่ตรงข้ามบริษัทคนรักกระดาษจำกัดและวิภาก็เดินนำบังออนเลขาสาวที่เดินตามเธอไปอย่างงงๆจนวิภาไปหยุดอยู่ที่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นและเธอก็เดินเข้าร้านไปแบบไม่แน่ใจตัวเองว่าเธอมาพบใครและแล้วเธอก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวตรงและแต่งหน้าไม่จัดเสื้อผ้าที่ใส่ก็ดูทันสมัยและการแต่งหน้าของเธอก็จัดว่าไม่มากเกินไปมองรวมๆเธอก็เป็นผู้หญิงสาวที่หน้าตาดีใจได้เลยทีเดียวเป็นหญิงสาวร่วมสมัยบังออนยังคงงงกับการมาร้านอาหารญี่ปุ่นในครั้งนี้ของบอสสาวเพราะตั้งแต่เดินมาด้วยกันบอสสาวของเธอยังไม่ยอมพูดหรือไม่ยอมอธิบายอะไรกับเธอเลยแม้แต่สักคำเดียวจนกระทั่งวิภาหยุดเดินและก็พูดกับบังออนเลขาสาวของเธอว่าออนฉันเจอคนที่ฉันต้องการจะพบแล้วเธอเอาเงินนี้ไปนะแล้วสั่งอะไรมาดื่มไม่ต้องสั่งให้ฉันและนั่งอยู่ตรงโต๊ะนี้นะแล้วคอยมองฉันตลอดเวลานะถ้าเธอเห็นอะไรที่มันไม่น่าไว้ใจเธอก็โทรศัพท์หานายอเนกน้องชายฉันทันทีแต่ถ้าทุกอย่างดูปกติก็ไม่ต้องทำอะไรนอกจากรอเข้าใจไหมออนและฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังค่ะค่ะบอสตามนั้นค่ะว่าไงก็ว่าตามกันค่ะระวังตัวนะคะบอสไม่เป็นไรฉันจะเดินไปแล้วนะฉันจะเดินไปนั่งโต๊ะข้างๆตรงนู้นนะเห็นไหมเธอเห็นที่ผู้หญิงนั่งอยู่ไหมฉันมีธุระต้องคุยกับเธอสักครู่ยังไงฉันก็พยายามจะไปเข้าประชุมให้ทันเธอไม่ต้องห่วงหรอกนั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มองฉันอย่าละสายตาเข้าใจไหมค่ะหลังจากนั้นวิภาก็เดินไปแบบใจดีสู้เสือเดินเข้าไปแบบไม่แน่ใจว่าเธอกำลังเดินไปหาใครเดินไปทำไมเธอต้องเดินไปด้วยเมื่อเธอเดินเข้าไปถึงผู้หญิงสาวคนนั้นก็ยืนขึ้นแล้วก็เชิญเธอให้นั่งลงพร้อมกับยกมือไหว้เธอวิภาตกใจรับไหว้แบบไม่ได้ตั้งตัวทั้งสองคนเงียบไปสาวแปลกหน้าเริ่มพูดขึ้นก่อนหลังจากที่เธอเห็นว่าวิภาสาวสวยสง่าตรงหน้าเธอไม่ได้พูดอะไรหลังจากรับไหว้เมื่อเธอเห็นวิภาตัวจริงเสียงจริงใกล้เธอถึงกับตกตะลึงในความงามของเธอวิภาหญิงสาวที่ณัฐพงษ์งามดีสามีเก่าของเธอรักและไม่เคยลืมสามีที่เธอเรียกนั้นเป็นเพียงสามีแต่ในนามเป็นสามีที่ไม่เคยแม้แต่มีความสัมพันธ์ทางกายถึงแม้ว่าเธอจะอยู่กับห้องนอนเดียวกับเขาเกือบปีก็ตามสามีที่ให้เงินเธอใช้ทุกเดือนให้อาหารครบให้อาหารกินครบ3 มื้อดูแลเธอเป็นอย่างดีเพราะเขาคิดว่าเธอท้องกับเขาสามีที่เธอไม่เคยได้ไปไหนมาไหนด้วยไม่เคยได้พูดได้คุยกันแต่ตลอดเวลาที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนอกจากเงินที่วางไว้บนหัวเตียงซึ่งเตียงที่เขาไม่เคยเข้าไปนอนด้วยเลยแม้แต่สักครั้งเดียวสามีที่บางคืนไม่กลับบ้านแต่ก็โทรบอกว่าวันนี้ต้องทำงานให้ทานอาหารเย็นและเข้านอนเลยส่วนเงินของเธอฉันวางไว้ให้แล้วเธอเป็นสาวแปลกหน้าที่นั่งเงียบๆและคิดอยู่ในใจนึกถึงตอนที่สามีของเธอนั้นทำดีกับเธอและช่วยเหลือเธอ
และเข้าใจมาโดยตลอดว่าเขาเป็นพ่อของเด็กในท้องของเธอสาวแปลงหน้าพูดขึ้นว่าขอบคุณนะคะที่คุณยอมมาพบฉันคุณวิภาฉันจะไม่พูดอ้อมนะคะฉันชื่อสุปราณีค่ะฉันเป็นภรรยาเก่าของคุณณัฐพงษ์งามดีซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยเป็นแฟนเก่าของคุณถูกต้องไหมคะตามที่ฉันเข้าใจและตามที่คุณณัฐพงษ์เคยเล่าให้ฉันฟังตอนที่เขาเมาในร้านไนท์คลับที่ฉันเคยทำงานอยู่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้คุณฟังถ้าคุณรับปากฉันว่าคุณจะฟังฉันเล่าจนกว่าฉันจะเล่าจบโดยที่ไม่ถามคำถามกับฉันเลยแม้แต่คำเดียวฉันก็นั่งฟังคุณอยู่นี่ไงคะคุณสุปราณียินดีที่ได้รู้จักนะคะและฉันก็ยังไม่พูดและฉันก็ยังไม่ได้ถามหรือพูดอะไรกับคุณเลยแม้แต่สักคำเดียวเท่าที่คุณเห็นตกลงค่ะฉันจะทำตามที่คุณพูดก็แล้วกันนะคะขณะที่วิภาและสุปราณีผู้หญิงที่บอสสาวของบังออนมาหาแบบด่วนโดยไม่ได้นัดหมายนั่งคุยกันอยู่บังออนก็เฝ้าสังเกตเหตุการณ์ตลอดเวลาและเธอก็เห็นว่าผู้หญิงที่บอสสาวของเธอคุยด้วยดูจะไม่มีพิษมีภัยหรือพิษสงอะไรร้ายกาจเธอก็เลยกดโทรศัพท์หาคนรักของเธอตามภาษาหญิงสาวทั่วไปแต่เธอก็เหลือบตามองบอสสาวของเธอตลอดเวลาตามที่เธอรับปากกับวิภาไว้วิภากับสาวแปลกหน้านั่งคุยกันนานมากซึ่งส่วนใหญ่คนที่ขยับปากพูดจะเป็นสาวแปลกหน้าเสียมากกว่าส่วนบอสสาวของเธอไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียวบังออนคิดในใจนี่มันเรื่องอะไรกันวะโทรมานัดเจอแล้วก็พูดคุยกันพูดอยู่คนเดียวแล้วทำไมบอสดูสนใจเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้พูดนักหนานะแต่เอ๊ะฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะนึกไม่ออกมันติดอยู่ที่ริมฝีปากบังออนมองดูที่นาฬิกาข้อมือราคาถูกๆของเธอไม่ใช่ว่าเธอไม่มีเงินซื้อแต่เป็นเพราะว่าเธอไม่สนใจจะซื้อของแพงต่างหากบังออนพูดกับตัวเองว่ามันจะมามันจะมาหามันจะมาหาวอดทำไมวะแล้วมันพูดอะไรของมันวะวันนี้เรามีประชุมด้วยแล้วยังไงใกล้เวลาประชุมแล้วฉันจะทำยังไงดีทำไมบอสของเราไม่ตรงต่อเวลามันเกิดอะไรขึ้นฉันต้องโทรหาน้องเขาไหมเนี่ยฉันต้องโทรหาคุณอเนกหรือยังไงดีบอสคะส่งอะไรมาให้หน่อยได้ไหมคะบอสคะจะ5 โมงแล้วนะคะเมื่อวิภาได้รับข้อความที่บังออนส่งมาทางไลน์ของเธอเธอก็ทำท่าที่ขยับแต่เธอก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ยังพูดไม่จบและเธอก็สงสัยมาโดยตลอดว่าผู้หญิงสาวคนนี้ที่ชื่อสุปราณีภรรยาเก่าของณัฐพงศ์มาบอกเรื่องเธอทั้งหมดกับเธอทำไมวิภาอยากจะถามแต่เธอก็ไม่มีเวลาพอเพราะเธอต้องรีบไปประชุมเอ่อฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณจะเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังทำไมแต่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากฉันแต่ฉันก็ต้องขอบคุณนะคะที่คุณมาบอกสิ่งที่คุณอยากจะบอกและที่สิ่งที่ฉันสงสัยมานานเอ่ที่ฉันบอกคุณเพราะว่าฉันรู้สึกผิดกับคุณณัฐพงศ์นะคะฉันรู้สึกผิดกับคุณตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กนะคะฉันคิดอะไรไม่ได้ฉันคิดอะไรแบบเด็กๆฉันคิดว่าฉันเกือบทำให้คนดีๆถึง2 คนที่รักกันฉันหมายถึงว่าฉันฉันรู้เท่าไม่ถึงการคือตอนนั้นมันมันคือฉันขอโทษนะคะตอนนี้บาปกรรมที่ฉันทำไว้มันตามเอามาเอาคืนในชาตินี้ฉันไม่มีความสุขฉันรักใครฉันก็ไม่เคยสมหวังทุกคนที่รักที่ฉันรักก็จะเดินหนีฉันไปแบบไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันไปโดยที่ไม่เคยบอกลาฉันก็ได้แต่หวังว่าการบอกความจริงกับคุณในครั้งนี้จะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นนะคะฉันฉันรู้ว่าคุณณัฐพงศ์ของคุณณัฐพงศ์เขายังรักคุณอยู่ฉันดูฉันดูแล้วก็ฉันดูเขาออกเพราะว่าตลอดเวลาที่เขายอมตกลงแต่งงานกับฉันก็เพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบนะคะอีกอย่างหนึ่งคุณเองก็ยังไม่มีใครไม่ใช่เหรอคะฉันรู้มาว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็คุณไม่เคยคบใครเลย
บางทีเอ่อฉันฉันคิดว่าบางทีคุณสองคนอาจจะกลับไปรักกันเหมือนเดิมก็ได้ถ้ามันเป็นไปได้แบบนั้นจริงๆฉันก็คงจะมีความสุขและฉันก็คงจะหมดกรรมนะคะเออถ้าคุณมีเรื่องมีธุระต้องไปก็ไปเถอะค่ะขอบคุณมากนะคะที่คุณยอมฟังฉันเอคือก็ขอบคุณนะคะที่เล่าให้ฉันฟังขอบคุณอีกครั้งหนึ่งลาก่อนนะคะฉันขอให้คุณโชคดีและฉันไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมค่ะไปก่อนนะคะหลังจากนั้นไม่นานวิภาก็เดินไปหาบางออนและก็พาบางออนเดินกลับเข้าไปที่ทำงานด้วยความรีบร้อนเธอไม่ได้พูดอะไรกับบางออนเลยแม้แต่คำเดียวดูเหมือนเธอจะมีอะไรในใจซึ่งบางออนดูออกเพราะเธอทำงานกับวิภามานาน วิภาหยุดคิดและทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเดินเข้าไปในประตูห้องประชุมเธอพูดขึ้นว่าฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่เข้าประชุมช้าไป15นาทีที่ทำให้ทุกคนรอและต้องเสียเวลาฉันสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องนี้ให้เกิดจะไม่ทำให้ฉันสัญญาว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกหลังจากคุณวิภาพูดจบเธอก็นั่งตรงเก้าอี้หัวโต๊ะพร้อมกับเริ่มพูดเข้าเรื่องในการประชุมทันทีโดยที่ไม่ได้รอเสียงตอบกลับจากพนักงานใดๆทั้งสิ้นส่วนบางออนเลขาสาวก็รีบนั่งและเปิดสมุดจดรายงานการประชุมทันทีเช่นกันเมื่อคุณวิภาเห็นว่าเลขาสาวของเธอพร้อมที่จะจดบันทึกเธอก็เริ่มพูดทันทีขณะที่วิภาเปิดการประชุมณัฐพงศ์ก็แอบนั่งมองหน้าของวิภาและก็แอบคิดในใจว่าพาผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงครองตัวเป็นโสดทั้งที่คุณก็อายุเกือบจะ40แล้วหรือว่าเป็นเพราะผมหรือว่าเป็นเพราะการผิดสัญญาของผมจึงทำให้ท่านผู้จัดการใหญ่ผู้สวยสง่าเพียบพร้อมอย่างคุณถึงไม่ยอมแต่งงานผมไม่เคยลืมคุณเลยนะพาผมยังรักคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงคุณยังดูเหมือนเดิมทุกอย่างคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักผมผมผิดเองผมจะรอคุณนะพาจะรอจนกว่าคุณจะให้อภัยผมขณะที่ณัฐพงศ์กำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆเขาดันทำปากกาล่วงจากโต๊ะซึ่งทุกคนไม่กล้าหัวเราะแต่ว่าอเนกเป็นคนเก็บปากกาให้เขาจึงส่งปากกาให้คุณณัฐพงศ์พร้อมกับพูดล้อเลียนณัฐพงศ์ว่าพี่นัทผมรู้นะว่าพี่นัทคิดอะไรอยู่แต่ว่าท่านประธานอะเริ่มพูดแล้วนะพี่พี่หยุดฝันก่อนได้ไหมพอณัฐพงศ์ได้สติก็รับปากกาคืนจากอเนกแต่ไม่ได้พูดอะไรกับอเนกเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันเป็นพิเศษแค่มองสบตากับอเนกเหมือนกับเป็นการรู้กันว่าคิดอะไรอยู่ณัฐพงศ์ทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ไม่พ้นสายตาของวิภาท่านผู้จัดการใหญ่ไปได้แต่ตัววิภาเองก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเธอเองก็แอบมองณัฐพงศ์อยู่บ่อยๆเช่นกันแต่ว่าเธอเองก็ไม่ต้องการให้ใครให้ความรู้สึกมาเป็นอุปสรรคในการทำงานเธอจึงพูดเปิดการประชุมซึ่งภาพในห้องประชุมนั้นเป็นภาพที่พนักงานทุกคนในบริษัทเห็นกันจนชินตาแล้วกับการนั่งประชุมคือการนั่งหัวหน้าโต๊ะของวิภาพร้อมทรัพย์ข้างซ้ายมือถัดจากวิภาก็จะเป็นบางออนเลขาสาวถัดจากบางออนก็เป็นณัฐพงศ์ท่านผู้จัดการทั่วไปการที่รู้จักการที่รู้กันว่าณัฐพงศ์นั้นเป็นมือขวาของวิภาณัฐพงศ์มีอำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างในบริษัทในกรณีที่วิภาไม่อยู่ในบริษัทบางครั้งถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่มากณัฐพงศ์ก็จะเป็นคนตัดสินใจเองโดยไม่รอผ่านการอนุมัติจากวิภาซึ่งวิภานั้นไว้ใจณัฐพงศ์เป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องงานอีกท่านหนึ่งก็ขาดอเนกน้องชายของวิภาไปไม่ได้ที่ไม่มีอำนาจเท่าณัฐพงศ์แต่อเนกก็ไม่ได้ว่าหรือรู้สึกอิจฉาแต่อย่างใดเพราะว่าอเนกรู้จักกับณัฐพงศ์มาตั้งแต่สมัยณัฐพงศ์เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับวิภาสมัยนั้นอเนกยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เลยด้วยซ้ำอเนกเองนับถือณัฐพงศ์เหมือนพี่ชายคนหนึ่งของเขาและเขาก็จะเป็นตัวช่วยตัวสำคัญในการที่จะทำให้วิภาพี่สาวของเขากับณัฐพงศ์คืนดีกันเวลาที่วิภาต้องเดินทางไปต่างประเทศณัฐพงศ์จะทำงานร่วมกับประสิทธิ์และอเนกอยู่เสมอๆณัฐพงศ์เคยทำงานในตำแหน่งที่ดนัยทำอยู่ในปัจจุบันพนักงานทุกคนทั้
ทั้งเก่าและใหม่ในบริษัทจะเกรงใจคุณณัฐพงศ์เป็นอย่างมากทั้งด้านคุณวุฒิและวัยวุฒิอีกทั้งประสบการณ์ที่สั่งสมมาคุณณัฐพงศ์ไม่เพียงแต่เป็นมือขวาของคุณวิภาแต่ยังเคยเป็นแฟนเก่าของคุณวิภาอีกด้วยเมื่อสมัยตอนที่ทั้งสองคนยังเรียนมหาวิทยาลัยพนักงานเก่าบางคนก็พอจะรู้เรื่องนี้กันบ้างฝั่งตรงข้ามกับบางออนเลขาของวิภาก็จะเป็นนายอเนกพร้อมทรัพย์หัวหน้าแผนกซึ่งอเนกนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของวิภาซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายเจ้าของบริษัทพนักงานทุกคนในบริษัทต่างก็เกรงใจเขาอยู่ไม่น้อยและถัดจากอเนกก็จะเป็นนายประเสริฐสมรองผู้จัดการซึ่งนั่งตรงข้ามกับณัฐพงศ์ส่วนที่นั่งถัดไปก็เป็นระดับหัวหน้าแผนกและเป็นพนักงานในบริษัทที่เหลือซึ่งแต่ละคนก็นั่งกันแบบจับกลุ่มคือใครเป็นเพื่อนกับใครก็มักจะนั่งด้วยกันซึ่งหนึ่งในกลุ่มนั้นก็จะมีกลุ่มของนางสาวดวงพรบุรีรัตน์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นั่งอยู่ข้างๆเพื่อนสนิทนั่นก็คือนางสาวมีนาธรรมลงค์สาวแผนกการตลาดและยังมีนางสาวเนตรนภาคำดีสาวน้อยแผนกบัญชีอีกคนหนึ่งที่มักจะนั่งประชุมด้วยกันเป็นประจำเวลามีการประชุมวันนี้สาวมีนาเธอทำหน้าที่หัวหน้าแผนกการตลาดแทนนายหัวหน้าแผนกและเพื่อนสนิทซึ่งจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันในฐานะท่านผู้จัดการใหญ่วิภาเป็นผู้พูดเริ่มเปิดการประชุมเหมือนทุกครั้งวิภาพูดเปิดการประชุมนี้ว่าสวัสดีค่ะเพื่อนร่วมงานทุกท่านเพื่อนร่วมงานที่รักและเป็นเพื่อนร่วมงานที่ฉันร่วมงานนานเท่าที่ฉันเคยทำงานมาในบริษัทนี้ทุกคนก็ยังให้ความร่วมมือในการเข้าประชุมนะคะขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้และยังรอฉันอยู่การประชุมเดือนนี้เราจะพูดถึงงบประมาณของปีหน้าเพราะว่าอีก2เดือนก็จะสิ้นปีแล้วใครมีโครงการอะไรที่จะนำเสนอและคิดว่ามันดีกับบริษัทของเราและเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณก็สามารถส่งความคิดเห็นโดยตรงมาที่ฉันหรือจะเขียนทิ้งไว้ที่ตู้รับความคิดเห็นที่ตั้งไว้หน้าแผนกบุคคลก็ได้เลยนะคะอย่างที่ทราบกันว่าบริษัทของเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องมีอะไรขัดข้องใจก็คุยกันซึ่งวันนี้ฉันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายที่จะบอกกับที่ประชุมเมื่อทุกคนได้ยินคำว่าข่าวร้ายทุกคนต่างก็ทำหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีวิภาพอจะเข้าใจลูกน้องเธอจึงรีบพูดติดตลกว่าดิฉันขอพูดถึงข่าวดีก่อนนะคะข่าวดีก็คือว่าบริษัทของเราทำผลกำไรได้มากกว่าปีที่แล้วพนักงานทุกคนปรบมือดีใจกันยกใหญ่แต่ยังไม่แน่ใจกับข่าวร้ายวิภาหยุดพูดแล้วก็มองไปรอบๆโต๊ะแล้วก็มาหยุดอยู่ที่นายตุลาดานะพนักงานเดินเอกสารพร้อมทั้งยังบอกให้ตุลาเอาเอกสารไปแจกให้กับทุกคนได้อ่านและเซ็นรับทราบหลังจากนั้นวิภาก็บอกให้ส่งเอกสารคืนกลับไปที่บางออนเลขาของเธอโดยในเอกสารได้ระบุว่าที่จอดรถใหม่เมื่อวิภาเห็นว่าพนักงานทุกคนได้เอกสารครบแล้วก็รอจนตุลากลับไปนั่งที่เธอกลับไปนั่งที่ของเขาแล้วก็พูดต่อว่าตามที่เห็นในหนังสือเวียนกันแล้วนะคะคือพวกเราทุกคนจะต้องขับรถไปจอดในที่จอดรถใหม่ที่บริษัทของเราจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็จะเริ่มสิ้นเดือนนี้เลยนะคะนั่นก็หมายความว่าในวันจันทร์ที่1พฤศจิกายนนี้พนักงานทุกคนจะต้องนำรถของท่านไปจอดในที่จอดรถใหม่ซึ่งจะว่าไปก็ไม่ไกลจากที่จอดรถเก่าเท่าไหร่นักแค่อยู่ตรงข้ามกับตึกที่เราทำงานอยู่ก็เท่านั้นระยะทางมันไม่ได้ไกลเลยเพียงแต่ต้องข้ามถนนก็เท่านั้นครั้งนี้ทางบริษัทของเราได้ทำสัญญากับเจ้าของที่จอดรถใหม่10 ปีเลยทีเดียวนะคะฉันเข้าใจและเห็นใจพวกคุณทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีที่จอดรถจริงไหมคะในกรณีนี้ไม่มีข้อยกเว้นนะคะฉันหมายรวมถึงตัวฉันเองแล้วก็เรื่องงบประมาณของปีหน้าฉันขอให้คุณณัฐพงศ์เป็นคนพูดนะคะวิภาพูดจบด้วยสีหน้าราบเรียบไม่แสดงออกใดๆเมื่อณัฐพงศ์เห็นว่าเงียบลงแล้วก็ทุกคนเงียบลงแล้วเขาก็พูด
เริ่มพูดขึ้นทันทีขอบคุณครับคุณวิภาแล้วก็สวัสดีพนักงานทุกคนขอบคุณนะครับที่มาเข้าประชุมคือเรื่องงบประมาณปีหน้านั้นก็คงจะเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วครับแต่ว่าปีหน้าเราจะเพิ่มงบประมาณสำหรับโครงการใหม่ชื่อว่าสัมมนาเชิงท่องเที่ยวนั่นก็แสดงว่าเราจะมีการจัดสัมมนาขึ้นปีละ2 ครั้งโดยการสัมมนาจะจัดขึ้นที่ต่างจังหวัดและก็จะเปิดโอกาสให้พนักงานได้เสนอชื่อสถานที่และเราจะจัดสัมมนาโดยส่งรายชื่อมาได้ที่คุณอเนกโดยตรงการสัมมนาก็จะเป็นเหมือนชื่อคือเราจะให้พนักงานได้พักผ่อนตามอัธยาศัยด้วยหลังจากเสร็จการสัมมนาโดยการสัมมนาจะเริ่มขึ้นราวๆเดือนมกราคมปีหน้าและสถานที่นั้นเราตั้งใจว่าการสัมมนาครั้งแรกของโครงการนี้ควรจะเป็นสถานที่ที่ติดชายหาดและที่เราดูอยู่ก็คือจังหวัดระยองเพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักในกรณีที่ไม่มีใครเสนอชื่ออื่นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสนใจที่จะเสนอชื่อหรือจะรู้จักสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนักก็เสนอชื่อมาได้โดยตรงกับผมหรือว่าจะเสนอชื่อไปที่กล่องความคิดเห็นที่หน้าแผนกบุคคลก็ได้นะครับเราจะปิดการเสนอชื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับส่วนหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องพิเศษอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในงบประมาณของปีหน้าด้วยเช่นกันบริษัทของเราได้มีการเปิดตลาดการส่งออกสินค้าของเราไปยังต่างประเทศตอนนี้ก็มีแถบยุโรปและก็ทวีปอเมริกาเหนือดังนั้นบริษัทของเราจะให้มีการส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษกับพนักงานของเราทุกคนโดยเราจะใช้ชื่อว่าภาษาดีมีรางวัลโดยบริษัทจะจัดให้มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและถ้าใครเรียนดีผลสอบออกมาดีก็จะมีการปรับฐานเงินเดือนให้โดยทางจะจัดครูต่างชาติซึ่งเป็นเจ้าของภาษาเข้ามาสอนคุณวิภาและคุณอเนกจะคอยดูและจะคอยสอนจะคอยช่วยสอนส่วนด้านรายละเอียดให้พนักงานทุกคนเข้าไปส่งชื่อหาคุณอเนกได้เลยรายชื่อถ้าเกิดใครต้องการจะสมัครเรียนก็เข้าไปลงชื่อได้เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนสนใจเรียนนะครับผมอยากให้ทุกคนลงชื่อไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในบริษัทของเราถึงแม้แต่แม่บ้านพี่แผนกแม่บ้านหรือแม้แต่พนักงาน Messenger ผมก็อนุญาตให้เข้าเรียนนะครับและมันก็จะเป็นผลดีต่อคุณในอนาคตด้วยต่อไปผมขอให้อเนกพร้อมคุณอเนกพูดเรื่องโครงการนะครับขอบคุณครับพี่พงศ์โครงการภาษาดีมีรางวัลถือว่าบริษัทของเราได้เปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งใดอย่างที่พี่ณัฐพงศ์บอกนะครับแต่ว่าคุณจะต้องได้รับการสอบคัดเลือกก่อนนะครับคือการสอบครั้งนี้ไม่เป็นการสอบวัดผลใดๆหรือไม่มีผลใดๆต่อฐานเงินเดือนของคุณแต่เพียงแค่ว่าเป็นการสอบพื้นฐานภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาว่ายังใช้ได้หรือไม่ถ้าใครมีผลการสอบดีหรือว่าได้ไปสอบ TOEIC หรือ TOEFL มาแล้วก็สามารถเอามาปรับฐานเงินเดือนได้เลยนะครับและถ้ายังสนใจที่จะเรียนอยู่ก็ยังสามารถเข้าเรียนได้ด้วยครับคือผมหมายถึงการสอบหลังเรียนจบการเรียนภาษาอังกฤษครั้งนี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างทางบริษัทจะออกให้ทั้งหมดค่าครูผู้สอนค่าสอบถ้าใครอยากจะไปสอบโทอีกก่อนอยากจะไปสอบอยากจะรู้ว่าคะแนนเท่าไหร่ก็ไปสอบได้เลยนะครับแต่ว่าต้องส่งใบสมัครมากับผมโดยตรงหลังจากที่อเนกพูดจบทุกคนก็ต่างก็เงียบนั่นก็หมายความว่าไม่มีใครสงสัยขณะที่ณัฐพงศ์ตอบคำถามวิภาท่านผู้จัดการใหญ่นั่งฟังที่ณัฐพงศ์ตอบคำถามเธอรู้สึกว่าวันนี้ณัฐพงศ์หรือว่านัทของเธอก็ยังเป็นคนมีจิตใจดีพูดจาดีเหมือนเดิมและก็เห็นด้วยกันและเธอก็เห็นด้วยว่าคำพูดที่ว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนั้นมันเป็นสิ่งที่เธออยากจะพูดเช่นเดียวกันหลังจากที่อเนกพูดจบณัฐพงศ์พูดจบวิภาก็พูดขึ้นว่าก่อนจะปิดประชุมดิฉันในฐานะเจ้าของบริษัทขอพูดย้ำอีกครั้งนะคะว่าดิฉันเห็นด้วยกับคุณณัฐพงศ์แล้วก็เห็นด้วยกับน้องอเนกเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาของเราแต่ก็
เป็นภาษาที่เราต้องใช้ในการทำงาน เป็นภาษาที่จำเป็นสำหรับธุรกิจทุกวันนี้ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีการส่งออกไปยังต่างประเทศ ต้องถือว่าทุกฝ่ายได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราทุกคนลงชื่อ แล้วก็ตั้งใจเรียนอีกอย่างหนึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดบริษัทก็จะเป็นคนจัดการให้ แค่คุณยอมสละเวลาแค่นั้นเอง ถ้าคุณตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานบริษัทของเราก็จะมีศักยภาพและมีความเป็นสากลมากขึ้นก็เพื่อให้พวกเราได้มีบริษัทที่มั่นคงและก็ช่วยกันพัฒนาบริษัทของเราให้เพิ่มขึ้นไปก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาก่อนที่จะกลับบ้านแล้วก็สละเวลาในการที่มานั่งเข้าประชุมในวันนี้ถ้าทุกคนไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอจบการประชุมเพียงณเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะหลังจากการจบการประชุมประจำเดือนตุลาคมลงพนักงานทุกคนลุกขึ้นยืนแต่ก็ไม่ได้ออกจากห้องประชุมแต่กลับยืนรอให้ท่านผู้จัดการใหญ่สาวสวยเจ้าของบริษัทเดินออกจากห้องประชุมไปก่อนวิภาเธอเกรงใจพนักงานเธอรีบเดินออกจากห้องประชุมทันทีเพราะเธอรู้ว่าถ้าเธอไม่เดินออกจากห้องประชุมทุกคนพนักงานทุกคนก็จะไม่มีใครเดินออกจากห้องประชุมเช่นเดียวกันโดยที่เธอต้องเดินออกจากห้องประชุมโดยที่เธอไม่ได้ทักหรือคุยกับใครเลยเพราะว่าไม่งั้นทุกคนก็จะต้องคุยกับเธอเสียไม่ได้และเวลาที่จะต้องกลับบ้านของพวกเขาก็จะต้องช้าลงไปอีกดังนั้นวิภาผู้สง่างามวิภาผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีและวิภาผู้แข็งแรงต่างก็เดินออกจากห้องที่ประชุมด้วยความมาดมั่นและมาดทะนงของเธอก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเช่นเคย